ชื่อนายสหภาพนินนพนักเรียนของโรงเรียนท่าเรือนิตยานุกูลนะครับวันนี้จะมาขอเชิญชวนพี่ๆศิษย์เก่าทุกคนมาร่วมงานนิตยา 8061 คืนสู่เหย้าเช้าขาวแดงครับภายในงานจะมีของพิเศษมากมายมอบให้กับพี่ๆทุกคนนะครับอย่าลืมมากันให้ได้นะครับขอบคุณครับ